แล้วครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยที่หายหน้าหายตากันเป็นนานนะครับวันนี้ก็จะให้ช่วยเลือกโลโก้ชแนลให้หน่อยนะครับผมเลือกไม่ถูกมันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็มาดูกันเริ่มจากอันดับหนึ่งอันดับแรกเนี่ยมันก็เหมือนดาบในAQนะแล้วก็มีปีกมีอะไรออกมาเท่ดีนะครับมีเอฟเฟกต์ไฟเลยนะต่อไปเป็นอันที่สองอันนี้ก็เหมือนอันนี้นะครับแต่ย่อส่วนแล้วก็มีอันวงกลมสีเหลืองๆรอบขอบแวเป็นตาสัญลักษณ์นะครับก็ไม่รู้นะว่าไอเนี้ยมันได้มายังไงแต่ก็มันเฟี้ยวดีอย่างช่วยเลือกกันหน่อยอันนี้ก็เป็นเหมือนไพ่พ่อมดนะครับที่อยู่รอบๆแล้วตรงกลางก็จะเป็น3 อันใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์งงๆส่วนนี้ก็เป็นเหมือนด้านล่างเป็นเหมือนกับวัวนะแล้วก็มีเพชรตัดคลิปแป๊บกลับมากันต่อเหมือนเดิมนะครับก็ตรงกลางก็เป็นเหมือนบ้านแล้วข้างๆก็มีปีกสีฟ้าส่วนด้านบนก็เป็นเหมือนท็อต2 อันอยู่บนหลังคาอันอันที่เท่าไหร่วะอันดับที่5จะเป็นของเมืองนั้นนะครับที่เราทำเนื้อเรื่องของเมืองเสร็จแล้วก็จะได้มานะครับเอาไว้เป็นอันนี้อันดับที่6 one building light of the tuning อันนี้ได้จากการที่เราทำคลิปหวานทองนะครับก็อยากให้ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าจะให้เลือกอันไหนเป็นโลโก้ดีอันสุดท้ายเป็นหัวสิงโตก็มีอะไรข้างๆหัว2 อันนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเลือกดูโลโก้นะครับถ้าครบ10,000 ซับจะมีของเดี๋ยวจะมีของดีๆมาแจกนะครับจะเป็นของอะไรกันให้รอให้ถึงก่อนนะครับก็เฟี้ยวแน่นอนรับรองใครเอาไปแล้วคนคอมเมนต์เยอะนะครับถึง10,000 ซับนะครับโอเคก็จบสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าบาย